3:30คุณตื่นขึ้นมาเพราะตัวเองสั่นผ้าห่ม2 ผืนยังไม่พอฟันกระทบกันเบาๆปลายมือปลายเท้าเย็นเฉียบคุณคลำหาประหลอดข้างเตียงแล้วตัวเลขที่ขึ้นมาคือ 39.2 องศาในวินาทีนั้นร่างกายคุณร้อนที่สุดเท่าที่มันเคยเป็นในรอบหลายเดือนแต่สิ่งเดียวที่คุณรู้สึกคือหนาวและสิ่งแรกที่คุณคิดคือยาลดไข้อยู่ตรงไหนแต่ความจริงแปลกกว่านั้นเยอะไข้ที่คุณกำลังรีบกดให้ต่ำลงคืนนั้นไม่ได้เกิดจากเชื้อโรคไม่ได้ทำให้ร่างกายคุณร้อนขึ้นมันทำไม่ได้ด้วยซ้ำความร้อนทั้งหมดถูกสร้างขึ้นโดยร่างกายของคุณเองตามคำสั่งที่ออกมาจากสมองส่วนหนึ่งซึ่งใหญ่ไม่เท่าเมล็ดถั่วคำสั่งนั้นชัดเจนมากและมันมีเป้าหมายในไม่กี่นาทีต่อจากนี้คุณจะได้เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆในร่างกายตอนที่ประหลอดเริ่มไต่ขึ้นทำไมคุณถึงหนาวสั่นทั้งที่ตัวร้อนจัดทำไมวิวัฒนาการถึงเก็บกลไกที่แพงมหาศาลนี้ไว้นานกว่า600 ล้านปีโดยไม่ยอมทิ้งมีการทดลองอะไรที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์เปลี่ยนวิธีมองไข้ไปทั้งหมดและที่สำคัญที่สุดเส้นแบ่งระหว่างไข้ที่กำลังช่วยชีวิตคุณกับไข้ที่คุณต้องรีบไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้อยู่ตรงไหนกันแน่เพราะทุกครั้งที่คุณกลืนยาลดไข้ลงไปคุณกำลังตัดสินใจแทนระบบที่มีอยู่ก่อนมนุษย์จะถือกำเนิดขึ้นเสียอีกและคุณควรรู้ว่าคุณกำลังตัดสินใจอะไรลองนึกถึงเครื่องปรับอากาศในห้องคุณมันมีเทอร์โมสตัตมีตัวเลขที่ตั้งไว้สมมุติว่าตั้งไว้25 องศาเครื่องจะทำงานหนักหรือเบาก็ขึ้นอยู่กับว่าอุณหภูมิห้องจริงห่างจากตัวเลขนั้นแค่ไหนร่างกายคุณมีเทอร์โมสตัตแบบเดียวกันมันอยู่ในสมองส่วนที่เรียกว่าไฮโปทาลามัสและปกติมันถูกตั้งไว้ที่ประมาณ37 องศาทีนี้ลองดูว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อไวรัสตัวหนึ่งเข้าสู่ร่างกายคุณเม็ดเลือดขาวที่เจอมันจะไม่ได้เข้าโจมตีเงียบๆมันจะปล่อยสารส่งข่าวชุดหนึ่งออกมาในกระแสเลือดสารพวกนี้เรียกรวมกันว่าไซโตไคน์พูดง่ายๆคือข้อความด่วนที่ส่งไปทั่วร่างกายข้อความนั้นเดินทางไปถึงหลอดเลือดที่หล่อเลี้ยงสมองแล้วกระตุ้นให้เกิดสารอีกตัวหนึ่งชื่อโปรสตาแกลนดิน E2 สารตัวนี้เองที่เดินเข้าไปหาไฮโปทาลามัสแล้วหมุนปุ่มเทอร์โมสตัตจาก37ขึ้นไปเป็น39และนี่คือจุดที่ทุกอย่างพลิกเพราะทันทีที่ตัวเลขเป้าหมายถูกเลื่อนขึ้นร่างกายที่กำลังอยู่ที่37 องศาก็กลายเป็นร่างกายที่เย็นเกินไปในสายตาของสมองทันทีสมองจึงสั่งทุกอย่างที่มันสั่งได้เพื่อไล่ความร้อนขึ้นให้ทันกล้ามเนื้อทั่วตัวถูกสั่งให้หดเกร็งสลับกันเร็วๆนั่นคือการสั่นและการสั่นคือเครื่องทำความร้อนที่มีประสิทธิภาพที่สุดในร่างกายคุณหลอดเลือดใต้ผิวหนังหดตัวเพื่อไม่ให้ความร้อนรั่วออกทางผิวมือกับเท้าคุณจึงเย็นเฉียบขนลุกชันเพื่อกักอากาศไว้ชิดผิวและคุณจะเริ่มอยากขดตัวอยากดึงผ้าห่มมาคลุมให้มิดคุณไม่ได้หนาวเพราะคุณป่วยคุณหนาวเพราะสมองคุณเพิ่งย้ายเส้นชัยและเมื่อสงครามใกล้จบเมื่อสารส่งข่าวเริ่มเงียบลงเทอร์โมสตัตก็ถูกหมุนกลับมาที่37คราวนี้ร่างกายที่39 องศากลายเป็นร่างกายที่ร้อนเกินไปสมองจึงสั่งระบายความร้อนออกให้เร็วที่สุดเหงื่อจึงแตกท่วมตัวผ้าปูที่นอนเปียกแล้วคุณก็รู้สึกว่าไข้ลงทุกอาการที่คุณเกลียดที่สุดตอนเป็นไข้ไม่ใช่ความเสียหายมันคือขั้นตอนการทำงานแล้วยาลดไข้ทำอะไรกันแน่พาราเซตามอลกับไอบูโพรเฟนไม่ได้ดูดความร้อนออกจากตัวคุณมันไม่ได้ฆ่าเชื้อโรคแม้แต่ตัวเดียวสิ่งที่มันทำคือเข้าไปยับยั้งเอนไซม์ชื่อไซโคลออกซิจิเนสซึ่งเป็นโรงงานที่ผลิตโปรสตาแกลนดิน E2 เมื่อโรงงานหยุดคำสั่งก็หยุดส่งและเทอร์โมสตัตก็เลื่อนกลับลงมาเองพูดให้ตรงที่สุดคือยาลดไข้ไม่ได้รักษาอะไรเลยมันเดินไปหมุนปุ่มกลับคำถามที่ควรถามต่อจึงไม่ใช่ว่าจะหมุนปุ่มกลับได้ยังไงแต่คือใครเป็นคนตั้งปุ่มนั้นไว้ตั้งแต่แรกและเขาตั้งไว้ทำไมคำตอบอยู่ในทะเลทรายรัฐแคลิฟอร์เนียในปี 1975 นักสรีรวิทยาชื่อแมทธิว ครูเกอร์ทำการทดลองกับกิ้งก่าทะเลทรายชนิดหนึ่งกิ้งก่าเป็นสัตว์เลือดเย็นมันไม่มีเตาผิงในตัวเหมือนคุณมันสร้างไข้แบบที่คุณสร้างไม่ได้อุณหภูมิตัวมันขึ้นกับสิ่งแวดล้อมล้วนๆครูเกอร์ฉีดแบคทีเรียเข้าไปในตัวมันแล้วปล่อยให้มันเดินเลือกที่อยู่ได้อย่างอิสระในกรงที่มีทั้งมุมเย็นและมุมร้อนกิ้งก่าที่ติดเชื้อเดินไปนอนอาบแดดที่มุมร้อนที่สุดและอยู่ตรงนั้นนานกว่าปกติมากมันดันอุณหภูมิตัวเองขึ้นไปประมาณ2 องศามันสร้างไข้ด้วยพฤติกรรมเพราะสร้างด้วยร่างกายไม่ได้แล้วครูเกอร์ก็ทำสิ่งที่ทำให้การทดลองนี้ถูกอ้างถึงมาจนถึงทุกวันนี้เขาแยกกิ้งก่าที่ติดเชื้อออกเป็นกลุ่มๆแล้วบังคับอุณหภูมิห้องให้ต่างกันกลุ่มที่ถูกขังไว้ในที่เย็นจนไข้ขึ้นไม่ได้ตายเกือบหมดส่วนกลุ่มที่ถูกปล่อยให้ร้อนขึ้นได้ตามที่มันต้องการรอดชีวิตในสัดส่วนที่สูงกว่าอย่างชัดเจนความร้อนไม่ใช่ผลข้างเคียงของการติดเชื้อความร้อนคืออาวุธและนี่ไม่ใช่เรื่องของกิ้งก่าอย่างเดียวพฤติกรรมแบบนี้ถูกพบในปลาในกบในตั๊กแตนในผึ้งแม้แต่ในแมลงสาบสัตว์ที่แยกสายวิวัฒนาการจากคุณไปตั้งแต่ก่อนจะมีกระดูกสันหลังด้วยซ้ำยังทำสิ่งเดียวกันเมื่อมันติดเชื้อนั่นแปลว่ากลไกนี้เก่าแก่กว่า600 ล้านปีเก่ากว่าแขนขาเก่ากว่าปอดเก่ากว่าเลือดอุ่นคุณคิดว่าธรรมชาติจะเก็บอะไรไว้นานขนาดนั้นถ้ามันไม่มีประโยชน์และมันไม่ใช่ของฟรีด้วยทุก1 องศาที่อุณหภูมิร่างกายสูงขึ้นอัตราการเผาผลาญของคุณจะเพิ่มขึ้นราว 10-13%ไข้39 องศาจึงเหมือนการเปิดเครื่องยนต์เร่งไว้ทั้งวันทั้งคืนในขณะที่คุณกินอะไรแทบไม่ลง
นี่คือการลงทุนที่แพงมากสำหรับสิ่งมีชีวิตที่กำลังอ่อนแอที่สุดวิวัฒนาการไม่ใจดีพอจะปล่อยให้สัตว์ป่วยเผาพลังงานทิ้งเปล่าๆติดต่อกันหลายร้อยล้านปีแล้วมันซื้ออะไรด้วยพลังงานก้อนนั้นอย่างแรกมันเปลี่ยนสนามรบเชื้อโรคหลายชนิดที่อยู่กับมนุษย์มานานปรับตัวมาเพื่อเติบโตได้ดีที่สุดในช่วงอุณหภูมิแคบๆรอบ37องศาไวรัสหวัดหลายตัวชอบโพรงจมูกเพราะมันเย็นกว่าอวัยวะภายในเล็กน้อยด้วยซ้ำการดันอุณหภูมิขึ้นไปอีก 2-3 องศาจึงเหมือนการย้ายสนามแข่งไปเล่นในที่ที่ฝ่ายตรงข้ามไม่ถนัดอย่างที่2สำคัญกว่ามันเร่งฝ่ายคุณเองงานวิจัยของชารอน อีแวนส์และเอลิซาเบธ เรย์พาสกี้ที่สถาบันมะเร็งรอสเวลล์พาร์คแสดงให้เห็นว่าอุณหภูมิระดับไข้ไปเปลี่ยนผนังหลอดเลือดในต่อมน้ำเหลืองทำให้เม็ดเลือดขาวชนิดลิมโฟไซต์เกาะและมุดผ่านเข้าไปในต่อมน้ำเหลืองได้มากขึ้นหลายเท่าต่อมน้ำเหลืองคือห้องประชุมที่ระบบภูมิคุ้มกันใช้ระบุหน้าตาศัตรูและวางแผนตอบโต้ความร้อนจึงเท่ากับการเปิดประตูเพิ่มให้ทหารเข้าห้องประชุมได้เร็วขึ้นอย่างที่3ร่างกายคุณเริ่มซ่อนเสบียงแบคทีเรียเกือบทุกชนิดต้องการธาตุเหล็กเพื่อขยายพันธุ์ตอนคุณเป็นไข้ร่างกายจะดึงเหล็กออกจากกระแสเลือดไปเก็บไว้ในตับพร้อมกับสังกะสีอีกส่วนหนึ่งคุณกำลังเผาบ้านตัวเองทิ้งก่อนศัตรูจะเข้ามาถึงพอมองแบบนี้ไข้ก็ไม่ใช่สัญญาณว่าร่างกายกำลังแพ้ไข้คือสัญญาณว่าร่างกายเพิ่งประกาศสงครามแล้วถ้าไข้มีประโยชน์ขนาดนั้นจะเกิดอะไรขึ้นถ้าจงใจทำให้คนเป็นไข้มีคนทำมาแล้วและเขาได้รางวัลโนเบลจากมันย้อนกลับไปต้นศตวรรษที่ 20ก่อนโลกจะมีเพนิซิลลินโรคซิฟิลิสที่ลุกลามขึ้นสมองคือคำพิพากษาประหารชีวิตแบบช้าๆผู้ป่วยจะค่อยๆสูญเสียความทรงจำสูญเสียการควบคุมร่างกายแล้วจบลงในโรงพยาบาลจิตเวชไม่มีใครรักษาได้เลยสักคนจิตแพทย์ชาวออสเตรียชื่อยูลิอุส วักเนอร์ ยาวเร็กสังเกตเห็นสิ่งหนึ่งที่คนอื่นมองข้ามผู้ป่วยจิตเวชบางรายที่บังเอิญไปติดไข้สูงจากโรคอื่นกลับมีอาการทางจิตดีขึ้นอย่างน่าประหลาดหลังหายไข้เขาจึงตั้งสมมติฐานที่ฟังดูบ้ามากในยุคนั้นว่าถ้าอย่างนั้นก็จงใจทำให้ผู้ป่วยเป็นไข้เสียเลยเขาฉีดเลือดที่มีเชื้อมาลาเรียเข้าไปในตัวผู้ป่วยซิฟิลิสขึ้นสมองปล่อยให้ไข้ขึ้นสูงเป็นรอบๆหลายรอบแล้วค่อยรักษามาลาเรียด้วยควินินทีหลังผู้ป่วยจำนวนหนึ่งที่เคยหมดหวังกลับมามีสติกลับไปใช้ชีวิตได้กลับไปทำงานได้ปี 1927 วักเนอร์ ยาวเร็กได้รับรางวัลโนเบลสาขาสรีรวิทยาหรือการแพทย์นั่นคือรางวัลโนเบลที่มอบให้กับการทำให้คนเป็นไข้และต้องพูดให้ครบว่าวิธีนี้โหดร้ายและอันตรายมากผู้ป่วยส่วนหนึ่งเสียชีวิตจากมาลาเรียเองมันเป็นการรักษาของยุคที่ไม่มีทางเลือกอื่นเหลืออยู่แล้วและมันถูกเลิกใช้ทันทีที่ยาปฏิชีวนะมาถึงแต่ตรงนี้แหละที่คุณต้องระวังเพราะเรื่องเล่าแบบนี้ทำให้คนจำนวนมากกระโดดไปสู่ข้อสรุปที่ผิดถ้าฟังมาถึงตรงนี้แล้วคุณกำลังคิดว่างั้นต่อไปนี้จะไม่กินยาลดไข้อีกเลยขอให้ฟังต่อเพราะหลักฐานฝั่งมนุษย์ไม่ได้ชัดเจนเหมือนในกิ้งก่ามีการทดลองขนาดใหญ่ชื่อว่า Heat Trial ตีพิมพ์ใน New England Journal of Medicine เมื่อปี 2015 ศึกษาผู้ป่วยติดเชื้อใน ICU ราว 700 คนแบ่งเป็นกลุ่มที่ได้พาราเซตามอลลดไข้กับกลุ่มที่ได้ยาหลอกผลคืออัตราการเสียชีวิตของ2กลุ่มไม่ต่างกันอย่างมีนัยสำคัญการกดไข้ในผู้ป่วยหนักไม่ได้ฆ่าใครและก็ไม่ได้ช่วยชีวิตใครเพิ่มเช่นกันในอีกด้านมีงานเล็กๆที่ชวนให้คิดงานหนึ่งเมื่อปี 1989ติดตามเด็ก 68 คนที่เป็นอิสุกอิสัยพบว่ากลุ่มที่ได้ยาลดไข้ใช้เวลานานกว่าตุ่มจะตกสะเก็ดครบอีกงานหนึ่งเมื่อปี 1990 ให้อาสาสมัคร 60 คนติดไวรัสหวัดแล้วพบว่ากลุ่มที่กินยาลดไข้ปล่อยไวรัสออกมานานกว่าและสร้างแอนติบอดีได้น้อยกว่าแต่ทั้ง2งานเป็นงานเล็กและยังไม่มีใครทำซ้ำในสเกลใหญ่จนสรุปได้เด็ดขาดสิ่งที่งานวิจัยทั้งหมดรวมกันบอกคุณจึงไม่ใช่ว่ายาลดไข้เป็นผู้ร้ายแต่คือตัวเลขบนประหลอดไม่ใช่ศัตรูที่ต้องกำจัดให้ได้ทุกกรณีเหตุผลที่คุณกินยาต่างหากที่สำคัญกินเพราะปวดหัวจนนอนไม่ได้กินเพราะไม่สบายตัวจนดื่มน้ำไม่ลงกินเพราะต้องพักให้ได้จริงๆเหล่านี้คือเหตุผลที่ดีแต่กินเพราะเห็นเลข38แล้วตกใจนั่นคือการรักษาความกลัวของตัวเองไม่ใช่รักษาร่างกายและมีความเชื่อหนึ่งที่ควรทิ้งไปได้แล้วหลายคนเชื่อว่าต้องกดไข้เด็กให้ต่ำไว้เพื่อป้องกันอาการชักจากไข้การทดลองซ้ำแล้วซ้ำอีกพบตรงกันว่ายาลดไข้ไม่ได้ป้องกันการชักจากไข้ให้ยาไปก็ไม่ได้ลดโอกาสชักลงเลยเด็กที่จะชักคือเด็กที่ไวต่อการเปลี่ยนอุณหภูมิไม่ใช่เด็กที่พ่อแม่ให้ยาช้าไปที่สำคัญที่สุดต้องแยกให้ออกระหว่าง2 อย่างที่คนสับสนกันตลอดไข้คือการที่เทอร์โมสแตทถูกตั้งใหม่ร่างกายคุณควบคุมอยู่รู้ตัวว่ากำลังทำอะไรและมีเพดานของมันเองไข้จากการติดเชื้อแทบไม่เคยขึ้นเกิน41องศาด้วยตัวมันเองส่วนภาวะตัวร้อนเกินอย่าง heat stroke คือคนละเรื่องกันโดยสิ้นเชิงตรงนั้นเทอร์โมสตัตยังตั้งไว้ที่37เหมือนเดิมแต่ร่างกายระบายความร้อนไม่ทันไม่มีใครสั่งไม่มีใครควบคุมอุณหภูมิพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆจนโปรตีนในเซลล์เสียสภาพนั่นคือภาวะฉุกเฉินที่ต้องลดอุณหภูมิทันทีและไม่มีอะไรเกี่ยวกับการต่อสู้กับเชื้อโรคเลยแล้วเมื่อไหร่ที่ไข้คือสัญญาณว่าต้องไปหาหมอเดี๋ยวนี้
จำสั้นๆไว้ว่าให้ดูที่ตัวคนไม่ใช่ที่ตัวเลขทารกอายุต่ำกว่า3 เดือนที่มีไข้ต้องไปพบแพทย์ทุกกรณีโดยไม่ต้องรอดูอาการไข้ที่มาพร้อมกับคอแข็งสับสนซึมผิดปกติปลุกไม่ค่อยตื่นชักหายใจเร็วหรือหอบผื่นจ้ำเลือดที่กดแล้วไม่จางปวดหัวรุนแรงผิดปกติหรืออาเจียนจนดื่มน้ำไม่ได้ทั้งหมดนี้ต้องไปโรงพยาบาลไข้ที่ลากยาวเกิน 3-4 วันโดยไม่มีทีท่าจะลงก็ควรไปตรวจและถ้าคุณกำลังตั้งครรภ์กำลังรับเคมีบำบัดกินยากดภูมิคุ้มกันหรือมีโรคประจำตัวที่ทำให้ภูมิคุ้มกันต่ำอย่ารอเลยให้ปรึกษาแพทย์ตั้งแต่ไข้วันแรกทั้งหมดนี้ไม่ได้แปลว่าให้คุณทนไข้ด้วยความอดทนแบบวีรบุรุษมันแปลว่าให้คุณเข้าใจว่าคุณกำลังตัดสินใจอะไรอยู่ทีนี้ลองย้อนดูพฤติกรรมจริงของคุณเองประหลอดขึ้น 37.8 คุณกินยาแล้วไม่ใช่เพราะทรมานจนทนไม่ไหวแต่เพราะบ่ายนี้มีประชุมที่เลื่อนไม่ได้ตอนเย็นยังต้องไปรับลูกพรุ่งนี้มีเดดไลน์คุณไม่ได้กินยาเพื่อให้หายเร็วขึ้นคุณกินยาเพื่อให้กลับไปทำงานต่อได้และร่างกายคุณก็รู้ว่าคุณกำลังทำอะไรเพราะไข้ไม่เคยมาเดี่ยวๆมันมาพร้อมชุดอาการที่คุณรู้จักดีเบื่ออาหารง่วงตลอดเวลาปวดเมื่อยไปทั้งตัวไม่อยากคุยกับใครไม่อยากออกจากห้องนักพฤติกรรมศาสตร์ชื่อเบนจามินฮาร์ทเขียนงานสำคัญไว้ตั้งแต่ปี 1988 ชี้ว่าอาการเหล่านี้ไม่ใช่ความเสียหายจากการติดเชื้อแต่เป็นชุดคำสั่งที่ถูกออกแบบมาพร้อมกันเขาเรียกมันว่าพฤติกรรมเจ็บป่วยคิดดูดีๆว่ามันฉลาดแค่ไหนไข้ต้องการพลังงานมหาศาลร่างกายจึงสั่งปิดทุกอย่างที่ไม่จำเป็นตัดความอยากอาหารเพื่อไม่ให้เสียพลังงานไปกับการย่อยตัดความอยากเข้าสังคมเพื่อไม่ให้คุณไปไหนไกลทำให้ปวดเมื่อยเพื่อบังคับให้คุณนอนนิ่งๆทุกอย่างถูกดึงกลับมาเพื่อเทลงในสมรภูมิเดียวแล้วคุณก็กินยา1 เม็ดเพื่อยกเลิกคำสั่งทั้งชุดนั้นอาบน้ำแต่งตัวแล้วเดินออกจากบ้านนี่คือสิ่งที่แปลกที่สุดเกี่ยวกับยุคสมัยที่คุณอยู่คุณมีเครื่องมือที่ทำให้ปิดเสียงสัญญาณของร่างกายได้ใน30 นาทีแต่คุณแทบไม่เคยหยุดถามเลยว่าสัญญาณนั้นกำลังบอกอะไรมนุษย์ในถ้ำที่เป็นไข้ไม่มีทางเลือกเขาต้องนอนระบบบังคับให้เขานอนและการนอนนั่นเองที่ช่วยเขาไว้คุณมีทางเลือกและคุณเลือกไม่นอนเกือบทุกครั้ง3 สิ่งที่อยากให้คุณจำกลับไปจากคลิปนี้ 1. ไข้ไม่ใช่การถูกโจมตีมันคือการตั้งค่าใหม่ที่สมองคุณสั่งเองและอาการหนาวสั่นกับเหงื่อแตกคือหลักฐานว่าระบบกำลังทำงานตามคำสั่งนั้นเป๊ะๆ 2. วิวัฒนาการยอมจ่ายพลังงานแพงมหาศาลเพื่อเก็บกลไกนี้ไว้นานกว่า600 ล้านปีตั้งแต่ก่อนสิ่งมีชีวิตจะมีกระดูกสันหลังนั่นไม่ใช่ความบังเอิญ 3. ยาลดไข้ไม่ใช่ผู้ร้ายและไม่ใช่พระเอกมันคือปุ่มเหตุผลที่คุณกดปุ่มนั้นต่างหากที่ควรตรวจสอบและเส้นแบ่งที่ต้องจำให้แม่นคือดูที่ตัวคนและเส้นแบ่งที่ต้องจำให้แม่นคือดูที่ตัวคนอย่าดูแค่ตัวเลขคืนหนึ่งข้างหน้าคุณจะตื่นขึ้นมาตอนตี 3อีกครั้งตัวสั่นอยู่ใต้ผ้าห่ม2 ผืนปลายมือปลายเท้าเย็นเฉียบแต่คราวนี้คุณจะรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นสมองคุณเพิ่งเลื่อนเส้นชัยกล้ามเนื้อคุณกำลังก่อไฟเลือดถูกดึงเข้าข้างในและทุกอย่างในตัวคุณกำลังทำงานตามแผนที่เก่าแก่กว่ามนุษยชาติหลายร้อยล้านปีร่างกายคุณไม่ได้พังมันกำลังสู้และสิ่งเดียวที่มันขอจากคุณคือเวลาก่อนจะเลื่อนไปดูคลิปอื่นอยากชวนคุณตอบคำถาม1 ข้อกับตัวเองอย่างซื่อสัตย์ครั้งสุดท้ายที่คุณเป็นไข้แล้วคว้ายาลดไข้มากินคุณกินเพราะร่างกายคุณต้องการมันจริงๆหรือกินเพราะตารางชีวิตของคุณไม่อนุญาตให้คุณป่วยลองพิมพ์คำตอบทิ้งไว้ในคอมเมนต์เพราะคำตอบของคุณอาจจะบอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับชีวิตคุณมากกว่าที่มันบอกเกี่ยวกับไข้และถ้าคลิปนี้ทำให้คุณมองร่างกายตัวเองเปลี่ยนไปแม้แต่นิดเดียวฝากกดไลค์ไว้สัก1 ครั้งแล้วกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยเพราะยังมีอีกหลายอย่างที่ร่างกายคุณทำอยู่ทุกวันโดยไม่เคยบอกคุณสักคำแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า